สวัสดีครับก็มาเจอกับคุณชายโก้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้คุณชายโก้มาติดตั้งโรงเห็ดน็อกดาวน์นะครับที่ดอนขวางนะครับอยู่โคราชนี่เอง ก็จะมีการติดตั้งถังน้ำสำรองน้ำนะครับมีถังปุ๋ยนะครับแล้วก็ส่วนตัวนี้นะครับเป็นปั๊มน้ำมีตู้คอนโทรลตัวนี้นะครับตู้คอนโทรลของที่ฟาร์มนะครับเป็นผู้ผลิตเอง ด้านหลังนี้ก็เป็นส่วนของโรงเรือนน็อกดาวน์ขนาด2 คูณ 4 เมตรครับจุก้อนได้ 1,000 ก้อน ติดตั้งระบบอัตโนมัติลดน้ำอัตโนมัตินะครับเดี๋ยวดูภายในนะครับดูภายในอันนี้ลูกค้าเลือกเป็นหลังคาหญ้าคานะครับจะช่วยลดความร้อนได้นะครับตอนนี้มาดูที่ภายในนะครับภายในโรงเรือนของเรานะครับก็เป็นหลังคาหญ้าคานะครับด้านบนมีการติดตั้งหัวหมอกนะครับวัสดุที่ใช้ก็จะใช้เหล็กค่อนข้างดีนะครับเพื่อไม่ให้เป็นสนิมเพราะตัวนี้มันจะอยู่ในความชื้นตลอดนะครับด้านหลังนี้นะครับเป็นก้อนเห็ดนางฟ้าและนางลมนะครับนางฟ้าภูฐานนางลมฮังการีจำนวน 1,000 ก้อนสามารถเลี้ยงอยู่ในโรงเรือนเดียวกันได้นะครับดูรอบๆนะครับราคานะครับก็ทั้งก้อนเห็ดและโรงเรือนนะครับตอนนี้ก็ราคาพิเศษนะครับอยู่ที่ 21,000 บาทนะครับแต่ไม่รวมระบบน้ำนะครับระบบน้ำจะแยกต่างหากโอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณมากครับยังไงฝากติดตามในเพจคุณชายโก้ฟาร์มเห็ดหรือฟาร์มเห็ดคุณชายโก้นะครับแล้วก็ Facebook นะครับสนใจนะครับติดต่อได้ที่เบอร์ 0899492194 ครับผมขอบคุณครับ